มาดูนะคะหลังจากที่ครม.ชุดนี้ออกมาอย่างที่บอกว่าก็มีการพูดถึงกันเยอะนะคะบางคนอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจหรือว่ามีเรื่องของคุณสมบัติที่มันจะหรือเปล่านะคะอย่างคุณราเมศ รัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์นะคะก็ได้พูดถึงรายชื่อครม.ชุดใหม่ตอนแรกแสดงความยินดีก่อนกับรัฐมนตรีใหม่ทุกคนก็ขอให้ทำงานเป็นประโยชน์กับประเทศนะคะหลายคนก็เหมาะสมแต่ก็ต้องติดตามว่าในภาคปฏิบัติเนี่ยจะทำหน้าที่อย่างไรทีนี้ในส่วนของนายพิชิตชื่นบานที่ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกจะมีปัญหาตามมาอย่างแน่นอนคุณราเมศว่าอย่างนั้นเพราะว่านายกเนี่ยก็ทราบข้อเท็จจริงดีว่านายพิชิตมีปัญหาในเรื่องคุณสมบัติที่ต้องตีความอย่างแน่นอนว่าคดีละเมิดอำนาจศาลกรณีถุงขนม2 ล้านบาทที่ศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาให้จำคุกและคดีถึงที่สุดแล้วถ้าไปดูรายละเอียดในคำพิพากษาศาลฎีกาจะเห็นว่าพฤติกรรมทั้งหมดที่ศาลได้ชี้ให้เห็นถึงการกระทำที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียแก่สถาบันศาลยุติธรรมและจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อถือและความศรัทธาในการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรในอำนาจตุลาการจึงเห็นสมควรลงโทษในสถานหนักเพื่อไม่ให้เป็นยิ่งอย่างอีกต่อไปให้จำคุกผู้ถูกกล่าวหาทั้ง3 คนทั้ง3 คนละ6 เดือนอันนี้คือข้อมูลที่คุณราเมศให้มาแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้จริงๆทั้งหมดไม่มีอะไรซับซ้อนไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะเพราะว่าในหลักของรัฐธรรมนูญมาตรา160บอกว่าคนที่จะเป็นรัฐมนตรีจะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงซึ่งก็มีหลักที่ต้องพิจารณาว่าเรื่องของคุณพิชิตเนี่ยที่ยุติไปแล้วตามคำพิพากษาของศาลฎีกาเนี่ยนะคะถือว่ามีความซื่อสัตย์สุจริตหรือไม่พฤติกรรมทั้งหมดที่ยุติไปแล้วตามคำพิพากษาศาลฎีกานั้นถือว่ามีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่และเชื่อว่าจะมีการยื่นตีความในเรื่องนี้อย่างแน่นอนคุณราเมศยังบอกต่อนะคะว่าและอย่ามาโต้ด้วยเหตุผลว่ามาตรา 98 มีคุณสมบัติครบหรือใช้ข้ออ้างของอาจารย์วิษณุว่าคดีเกิน10 ปีแล้วเพราะฉะนั้นที่พูดกันอยู่คือมาตรา160ที่มีเจตนารมณ์กำหนดความสำคัญของคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีหรือโดยเฉพาะเรื่องจริยธรรมและความซื่อสัตย์สุจริตสุดท้ายเรื่องนี้ผลเป็นเช่นใดนายกต้องรับผิดชอบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็เป็นการตั้งคำถามถึงเรื่องของคุณสมบัติของนายพิชิตชื่นบานที่เข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกกันนะคะใช่ครับและอีกหนึ่งท่านวันนี้ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเช่นเดียวกันนั่นก็คือนายแพทย์วรงค์เดชกฤษวิกรมนะครับจากพรรคไทยพักดีวันนี้ก็มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีกันแล้วก็นายแพทย์วรงค์คุณผู้ชมครับก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวก่อนที่จะมีการประชุมบอกว่าวันนี้เนี่ยก็คงต้องพูดถึงประเด็นเรื่องของทนายถุงขนมที่ล่าสุดขึ้นมานั่งดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกโดยนายแพทย์วรงค์บอกว่าพอเห็นรายชื่อการปรับคณะรัฐมนตรีโดยยืนยันว่าเชื่อว่าการแต่งตั้งครม.นั้นถือว่าเป็นอำนาจของนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนื่องจากว่าข่าว2 วันที่ออกมาเนี่ยเห็นว่ามีการทานข้าวกันนะครับในที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านสุขุมวิทหลังจากนั้นก็มีข่าวการปรับครม.ซึ่งจุดที่นายแพทย์วรงค์บอกว่าตลกที่สุดนั่นก็คือทนายถุงขนมเนี่ยที่เคยนำถุงขนมมีเงินอยู่2 ล้านบาทไปทิ้งไว้ที่ศาลแล้วก็ถูกศาลฎีกาตัดสินจำคุก6 เดือนเพราะว่าไปละเมิดอำนาจศาลซึ่งคนเช่นนี้หรือจะมาเป็นรัฐมนตรีครับวันที่ผ่านมาก็เห็นบอกว่าไปทานข้าวกันที่โรงแรมดังแห่งหนึ่งย่านสุขุมวิทแล้วหลังจากนั้นก็มีข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีและจุดที่ตลกมากที่สุดก็คือทนายถุงขนมซึ่งเคยเอาถุงขนมที่มีเงินอยู่2 ล้านบาทไปทิ้งไว้ที่ศาลเคยถูกศาลฎีกาตัดสินจำคุก6 เดือนเพราะไปละเมิดอำนาจศาลไอ้คนอย่างนี้เหรอจะได้มาเป็นรัฐมนตรีมันสะท้อนให้เห็นว่าวันนี้มันถึงจุดที่เสื่อมเหมือนกันที่คนประเภทนี้ได้มาเป็นรัฐมนตรีงั้นผมถึงไม่เชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับประชาชนแต่อาจจะตอบสนองคนที่รับใช้เจ้าของพรรค2 วันที่ผ่านมาต้องบอกว่านายแพทย์วรงค์พูดถึงกระทั่งว่าการปรับครม.นั้นจะห่วยลงไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยนั่นหมอวรงค์เขาว่าแบบนี้นอกเหนือจากนั้นคุณผู้ชมครับวันนี้นายแพทย์วรงค์นั้นก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ประเด็นเรื่องของการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตจำนวน 10,000 บาทเช่นเดียวกันซึ่งนายแพทย์วรงค์บอกว่าตนเนี่ยได้มีการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายแล้วก็มีสิทธิ์ร่วมในการร่างพรบธนาคารเพื่อการเกษตรและก็สหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสในปี 2509 แล้วก็
บุคคลเหล่านี้ถือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการแก้ไขกฎหมายดังกล่าว ยืนยันว่าวัตถุประสงค์ของธนาคารธกสเนี่ยตั้งขึ้นมาก็เพื่อที่จะปล่อยสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรไม่ใช่ตั้งขึ้นมาเพื่อแจกเงินดังนั้นไม่ว่าจะเปลี่ยนรัฐมนตรีการคลังสักกี่คนหากคุณเดินหน้าต้องเข้ากลุ่มนายแพทย์วรงค์ต้องเข้าคุกต้องเข้าคุกต้องเข้าคุกอย่างแน่นอนแล้วก็นายแพทย์วรงค์บอกว่าเมื่อถามย้ำว่าครั้งสุดท้ายไตรมาสที่4เนี่ยนายกจะเคยแถลงว่าจะมีการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตจำนวน 10,000 บาทให้กับประชาชนก็จะมองว่าจะได้หรือไม่เนี่ยนายแพทย์วรงค์บอกว่าเชื่อว่าไม่ได้อย่างแน่นอนยกเว้นหากเหตุผลมีการโยนความผิดให้กับบุคคลอื่นหรือว่าลดจำนวนเงินลงเนี่ยแล้วก็แจกให้กับประชาชนบางกลุ่มไม่ใช่50 ล้านคนตามที่เคยหาเสียงไว้ก่อนหน้านี้ครับอันนี้จะไม่ตรงปกนะคะแล้วก็บอกว่าท้าเลยเดิมพันว่าไม่สามารถใช้เงินจากธกส.ได้ถ้าใช้เงินจากธกส.เมื่อไหร่จะไปร้องเพราะมันผิดกฎหมายนะคะไปฟังเพิ่มเติมค่ะผมยืนยันนะฮะผมได้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายและมีส่วนร่วมในการร่างพรบของธกส.ปีพ.ศ. 2509และคนผู้นี้เนี่ยเป็นผู้มีส่วนในการแก้ไขกฎหมายนี้เขายืนยันว่าวัตถุประสงค์ธกส.ตั้งขึ้นมาเพื่อปล่อยสินเชื่อเพื่อช่วยเกษตรกรไม่ใช่ตั้งขึ้นมาเพื่อแจกเงินดังนั้นต่อให้เปลี่ยนรัฐมนตรีคลังกี่คนนะถ้าคุณเดินหน้าเข้าคุกผมกล้าท้าเลยนะเดิมพันเลยเดิมพันต่อรองเท่าไหร่แล้วผมก็เล่นว่ามันใช้เงินธกส.ไม่ได้ถ้าใช้เงินธกส.เมื่อไหร่ผมจะไปร้องเครื่องผิดกฎหมายคือกฎหมายธกส.เขียนไว้ชัดเจนว่าธกส.มีหน้าที่ดูแลเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรและสหกรณ์เพื่อการเกษตรแล้วก็อาจจะเป็นหน่วยงานอื่นๆที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรเป็นองค์ประกอบเสริมเฉยๆแต่ในรูปแบบของสินเชื่อไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อแจกเงินผมยืนยันนี่ก็เป็นบางช่วงบางตอนที่นายแพทย์วรงค์ได้พูดถึงกรณีของการที่จะเตรียมจะแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตจำนวน 10,000 บาทบอกว่าจริงๆแล้วธนาคารธกส.เนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรไม่ใช่ตั้งขึ้นมาเพื่อจะให้ไปกู้เงินเนี่ยนะคะทีนี้มันยังมีอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่คุณหมอวรงค์ได้พูดก็คือว่าการเลือกสวที่กำลังจะมาถึงเนี่ยนะคะคือนักข่าวถามว่าอยากมีอะไรที่จะแนะนำประชาชนไหมนะคะคุณหมอวรงค์ก็บอกว่าแม้ว่าร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยพยายามจะออกแบบไม่ให้พรรคการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องเพื่อให้สวเนี่ยเป็นอิสระจากพรรคการเมืองเนี่ยนะคะแต่ปรากฏว่ามันก็เป็นเรื่องแปลกที่ว่าพรรคการเมืองหรือว่ากลุ่มการเมืองเนี่ยรวมทั้งองค์กรจากต่างประเทศที่กำลังเข้ามาแทรกแซงคุณหมอวรงค์ตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องนี้อันตรายมากถือว่าระบบ3 นิ้วกำลังเข้ามาแทรกแซงการเลือกตั้งสวของประเทศซึ่งเป็นอีกหนึ่งสภาที่จะมาถ่วงดุลของสสฉะนั้นนะคะเรื่องนี้คุณหมอบอกว่าเราเนี่ยต้องช่วยกันค่ะผ่านผมถือว่าระบอบ3 นิ้วกำลังเข้ามาแทรกแซงการเลือกตั้งสวของประเทศซึ่งเป็นอีกหนึ่งของสภาในการถ่วงดุลกับสภาของสสอันนี้อันตรายเราจะปล่อยให้ระบอบ3 นิ้วเราจะปล่อยให้องค์กรต่างประเทศเอาเงินผ่าน NGO มาร่วมมือกับระบอบ3 นิ้วในประเทศมาแทรกแซงการเลือกตั้งสวประเทศจะถึงจุดวิบัติอันนี้เราต้องช่วยกันผมถือแต่ในแต่ละประเด็นเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์แบบชัดเจนหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับครม.ที่ก็คุณหมอก็ย้ำนะคะว่าดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะใช่อำนาจของนายกเศรษฐาไม่เชื่อว่าเป็นอำนาจของนายกเศรษฐาเพราะว่าอย่างที่บอกว่าไอ้ข่าวที่ออกไป2 วันเนี่ยมันก็มีการไปทานข้าวที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านสุขุมวิทแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของทนายถุงขนมนะคะที่คุณหมอเนี่ยพูดถึงว่าตรงนี้เนี่ยคุณสมบัติเนี่ยเหมาะสมที่จะเป็นรัฐมนตรีหรือไม่นะคะไปอีกสักเรื่องหนึ่งก็แล้วกันคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญนะคะวันนี้เนี่ยว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาภัสสุขันนันท์เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้นะคะว่าการประชุมสภาสมัยวิสามัญเนี่ยในส่วนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรยังไม่มีใครเข้าชื่อมาน่าจะเป็นทางครม.เป็นคนเสนอแล้วก็ตอนนี้ทางครม.ยังไม่ได้ประสานมาซึ่งตามไทม์ไลน์จะมีร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณปี68ที่จะเข้าสภาในช่วงวันที่ 5-6 มิถุนายนตามที่ปฏิทินของสำนักงบประมาณมีการกำหนดไว้นะคะแล้วก็บอกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยคงต้องรอพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมสมัยวิสามัญก่อนซึ่งหากมีพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมเนี่ยประธานสภานะคะนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาเนี่ยก็คงจะมีการมอบหมายให้กับคณะกรรมการประสานงานหรือว่าวิปของแต่ละฝ่ายเนี่ยไปพิจารณาตกลงกันเรื่องกรอบเวลานะคะทีนี้ถามเบื้องต้นว่านอกเหนือจากเรื่องของงบประมาณปี68จะมีเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะคะก็ตอบว่าก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการบรรจุร่างพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติ
พศ 2564 ด้วยหรือไม่ ซึ่งต้องรอดูทางวิปแต่ละฝ่ายว่าจะว่าอย่างไรนะคะเดี๋ยวคงต้องรอการประสานอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้มีการบรรจุร่างของนายชูศักดิ์สุรินินสสบัญชีรายชื่อเพื่อไทยไว้แล้วแล้วก็รอร่างของนายพฤทธิ์วัชรศิลป์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลซึ่งหากมีการรับฟังความคิดเห็นก็สามารถที่จะบรรจุเพิ่มเติมได้เดี๋ยวต้องรอดูนะคะเพราะว่ามันต้องรอว่าครม.เนี่ยจะต้องเป็นคนเสนออย่างที่ร้อยตำรวจตรีอาภัทรเนี่ยได้บอกให้ฟังเมื่อสักครู่แต่ว่ามันจะอยู่ในช่วงที่ตอนนี้ก็มีการปรับครม.ของเศรษฐา1/1ด้วย ใช่ครับ ก็ต้องรอดูนะคะความคืบหน้ามาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ